สวัสดีค่ะชื่อแจมนะคะชลธรปรัชญารุ่งโรจน์ค่ะเป็นโปรเจกต์โคออร์ดิเนเตอร์ที่บ้านฟ้าห้ามแอดปิงริเวอร์ค่ะชื่อชานะครับสุวิชาเทพดลุนนักร้องนำคณะสุเทพครับโด่งครับโคกค่ะดูคอนเทนต์ ดูมาร์เก็ตติ้ง PR อาร์มครับค่ะฟักแฟงค่ะดูแลเรื่องบูธอาหารนะคะภูรินทร์ครับ หนวดครับ มาจากร้านแผ่นเสียงหนุ่มเท้าไฟครับดูแลเรื่องบูธแผ่นเสียงครับแล้วก็ ดีเจ ชื่อเคงนะครับดูแลเรื่องซาวด์แล้วก็เรื่องระบบไฟฟ้าของบูธภายในงาน ชื่อชุนครับดูแลประสานงานเกี่ยวกับเรื่องสาวที่เป็นเวทีหลักนะครับ สวัสดีครับพี่สุเมธยอดแก้วครับโชว์บีทครับมีส่วนร่วมกับงานยังไงบ้าง คือแจมเป็นเพื่อนกับซิโมนาแล้วก็พี่ไม้พ่องานแม่งานของงานปอยชื่อซีนะคะ ชื่อไมล์นะครับ แล้วก็ทีนี้ซีบอกว่าอยากจะจัดงานเป็นงานอีเวนต์แผ่นเสียงไวนิลครั้งยิ่งใหญ่ของเชียงใหม่ก็ปอยเฟสนะคะเป็นเทศกาลดนตรีและแผ่นเสียงค่ะจัดขึ้นครั้งแรกเลยที่เชียงใหม่ก็เป็นเทศกาลที่รวบรวมทั้งคนในวงการแผ่นเสียงของเชียงใหม่และหลาย ๆ ที่เข้าด้วยกัน แล้วก็จากวงการดนตรีด้วยนักดนตรีแล้วก็คนที่หลงรักในเสียงเพลงค่ะเราก็แบบสนใจเพราะว่ารู้สึกว่าสเปซเนี้ยมันเหมาะมากๆก็ได้มามีส่วนร่วมก็คือได้มาเล่นเนาะคณะสุเทพได้มาเล่นเป็นวงปิดจริงๆ ไม่อยากทำผมเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเองเซลล์ทีมต่ำเตี้ยเรดิตแต่เขาก็บอกทำไปเถอะไม่รู้จะไปหาใครแล้วก็เลยมาทำพี่ไม้ทักมาชวนว่าสนใจจะทำเฟสติวัลแบบแผ่นเสียงกันอะไรเงี้ยแล้วก็เลยชวนแบบผมพี่หนวดทีมงานหนุ่มเท้าไฟอะไรเงี้ยไปคุยกันทีนี้ก็ยาวเลยครับทีมงานเขาคงแบบเล็งเห็นว่าแบบน่าจะมีส่วนร่วมเพราะเขาอยากให้งานมีแบบแผ่นเสียงเป็นแบบเมนด้วยอะไรเงี้ยครับเขาก็เลยชวนมาครับเอาตรงๆก็รู้จักกับเจ้าของงานนั่นแหละ แล้วก็มันเป็นแพชชั่นเดียวกันดีกว่ามันเป็นแพชชั่นเดียวกันที่ว่าเขาอยากนำเสนออะไรอะเรายังอยากทำอย่างนั้นอยู่เราก็มีแพชชั่นเดียวกันกับเขาประมาณนั้นพอดีทำเกี่ยวกับพวกซาวอยู่แล้ว มันยังขาดคนที่มาโอเปเรตก็เลยเข้ามาช่วยน้องไมล์ครับชวนไปทำอีเวนต์ดนตรีจะเอาอีเวนต์ที่จัดอยู่แล้วไปร่วมอยู่ในปอยเฟสด้วยแต่เราก็บอกว่ามันคนละวัตถุประสงค์กันอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าทำเองเลยเดี๋ยวพี่ไปช่วยอะไรเงี้ยฮะก็เลยเป็นโชว์บีทครับจริงๆงานปอยที่จัดขึ้นมาเพราะว่าแบบเราก็ล่าสุดก็คือไปงานแผ่นเสียง Record Store Day ที่หนุ่มเท้าไฟใช่ไหมแล้วก็มันเป็นงานที่น่ารักมากๆมีแบบคนมาเยอะมากมาแลกเปลี่ยนแผ่นเสียงกันมาดูดีเจเปิดแผ่นรู้สึกว่าแบบเฮ้ยแบบเชียงใหม่มันมีคอมมูนิตี้แผ่นเสียงที่น่ารักจังเลยบวกกับที่อย่างที่พี่ไมค์บอกว่าพวกเราชอบไปดูเฟสติวัลชอบไปคอนเสิร์ตต่างๆแล้วพอไปมันต้องเดินทางไปกรุงเทพหรือว่าไปที่อื่นแล้วก็รู้สึกว่าทำไมเราจะต้องเดินทางไปไกลด้วยในขณะที่เชียงใหม่เองก็มีของดีตั้งเยอะมีร้านแผ่นเสียงมีวงดนตรีมีสถานที่บรรยากาศทุกอย่างที่มันแบบเหมาะสมมากๆเลยกับการจัดเทศกาลช่วงเตรียมตัวหรือว่าช่วงงานปอยอะไรเงี้ยรู้สึกยังไงกับงานบ้างครับๆตอนนี้เรานั่งกันอยู่ที่ดีเจแดนซ์ฮอลล์ของงานปอยเนาะก็จะมีดีเจมาเปิดเพลงข้างในก็เรารู้สึกว่าโอ้โหนี่มันแบบเหนือจินตนาการเป็นความประทับใจมากๆที่งานปอยพาศิลปินดีๆพาเพลงดีๆมาที่บ้านฟ้าห้ามค่ะก็รู้สึกประทับใจแล้วก็ดีใจมากๆที่มีงานนี้เกิดขึ้นมาได้จริงๆที่เกิดจากภาคประชาชนแล้วก็มันไม่ใช่แค่ดนตรีอย่างเดียวเนาะมันเป็นงานแผ่นเสียงเนาะแต่มันจะมีพาร์ทของการที่เอาผู้คนในเมืองเนี่ยมาพูดคุยกันเรื่องเพลงเรื่องดนตรีตอนแรกที่เราเริ่มโปรเจกต์มันเหมือนอากาศมากเลยอะเหมือนเวลาเราสื่อสารคอนเทนต์กับคนเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาได้รับหรือเปล่าหรือว่าเขาสนใจมันหรือเปล่าแต่ว่าพอถึงวันงานแล้วมันมีคนมาจริงแล้วแบบทุกอย่างมันเกิดขึ้นจริงแล้วมันแบบว่ามหัศจรรย์รู้สึกตื่นเต้นครับรู้สึกว่ามันก็ใหญ่เหมือนกันนะเราจะทำได้ไหมวะเพราะว่าดีลกับร้านอาหารแบบคนเยอะๆอะไรเงี้ยไหนจะมีบาร์มีเครื่องดื่มอีกอะไรเงี้ยกลัวจะปวดหัวเหมือนกันแต่ก็ผ่านไปด้วยดีครับรู้สึกแบบมันจะเวิร์กไหมอะไรเงี้ยด้วยแบบว่าพฤติกรรมคนเชียงใหม่ ยังไม่เฟื่องฟูมากมันก็เฟื่องฟูแต่ว่าแบบมันยังไม่เท่าที่ควรนะครับก็นั่งลุ้นกันตุ้มๆต่ำๆว่าแบบงานจะปังไหมจะพีคไหมอะไรเงี้ยครับก็แฮปปี้ทุกคนครับหมายถึงว่าคือมันได้ตามที่เราคิดเพราะงั้นก็ดีมากครับภาวนาว่าอย่าให้มีปัญหาอะไรเยอะเพราะคิดว่าครั้งแรกที่ทำเนี่ยถ้าปัญหาเยอะนี่คือแบบโอ้โหยากเลยอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วปัญหาเยอะ คือก็เลยมองว่าโหมันข้ามช็อตไปเลยนะของน้องมีครั้งเดียวมีทุกอย่างแล้วก็ผ่านไปได้เนี่ยนั่นก็แปลว่าช็อตคัทละ one of the best and worst day of my life in one day คือมันแบบทั้งเป็นวันที่แย่ที่สุดในชีวิตบวกกับวันที่ดีที่สุดในชีวิตคือมันแบบมันหลายรสมันครบรสมากๆเลยเนาะตั้งแต่เช้าถึงเย็นแล้วทุกคนทำงานหนักกันมากๆมาถึงแย่ฝนตกค่ะคืออยู่เชียงใหม่มาอาจจะไม่นานมากแต่ว่าไม่เคยเจอฝนตกในธันวาคมเลยแล้วก็ไม่มีทีท่าเลยใช่ไม่มีทีท่าว่าจะฝนตกจำได้ว่าคืนสุดท้ายที่เซตอัพท้องฟ้าที่เวนูมันสวยมากๆถ่ายรูปไปด้วยทุกคนเราทุกคนก็พูดกันว่า
ตื่นเต้นจังเลย พรุ่งนี้อยากให้คนที่มางานได้มีโอกาสได้เห็นพระอาทิตย์ตกแบบนี้ ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ แต่ตื่นเช้ามาคือฟ้ามืดมาก แต่ว่าพอฝนตกแล้วทุกคนก็อย่างที่พี่ไมค์บอกว่าทุกคนช่วยกัน ก็รู้สึกว่าประทับใจสุดๆไปเลย เพราะว่าในวันที่เราเครียดที่สุดตี 3เรายังมาช่วยยกเวทีกันอยู่เลยอะคือแบบทำกันด้วยแรงกายและแรงใจจริงๆ มีโมเมนต์ที่แบบว่าประทับใจเลยไหม คนเข้างานเยอะมาก แต่บ้านเราไม่ได้เละขนาดนั้นอะคือรู้สึกว่าคนมีความน่ารัก nice และ respect สถานที่ว่าที่เนี่ยคือบ้าน ไม่ใช่แบบสวนหรือเราตั้งใจจะมาเมาหรืออะไรเงี้ยคือคนแบบโอ้นี่คือบ้านนะเรามาแอวเหมือนเรามาแอวบ้านเพื่อนอย่างเงี้ยแล้วคนก็จะน่ารักเป็นแขกที่แบบไม่มีใครเมาเละเทะอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทุกคนดูมีความสุขกับพื้นที่นี้มากจริงๆซึ่งเป็นความตั้งใจมากๆว่าอยากให้คนที่มาที่เนี่ยมีความสุขกลับไปที่ประทับใจมากๆคือมันเจอคนหลากหลายจริงๆนะครับคืองานดนตรีกิจกรรมหลายๆอย่างในเชียงใหม่ที่มันมีมาตลอดเนี่ยบางทีมันไม่ได้มีแบบเป็นรูปแบบนี้เนาะส่วนใหญ่ก็เป็นดนตรีอย่างเดียวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยที่แบบแต่วันนั้นในงานปอยเนี่ยมันเป็นวันที่แบบเหมือนรวมญาตินะครับก็รู้สึกว่าดีใจจังที่แบบเชียงใหม่อบอุ่นอย่างนี้ ทั้งวันแรกวันสองผมก็ไปไล่คุยกับบูธคนนู้นคนนี้แบบพี่โอเคไหมไม่มันแคออสมากเลยนะ แล้วก็ประทับใจอภิชาติปากหวานนะพี่โอลิเวียก็แบบว่าก็ไม่นี่มันแคออสตรงไหนอะทุกคนแฮปปี้ไม่เห็นเหรอฉันก็ชิลทุกคนแฮปปี้มีความสุขก็รู้สึกว่าแค่นี้พอละเราสบายใจแล้วเพราะเราค่อนข้างซีเรียสกับสเต็กโฮเดอร์ด้วยคนมาแฮปปี้แล้วก็เห็นแหละแต่พอคนที่ออกบูธหรือว่าอย่างแจมอย่างพี่ป๊าเนี่ยเยอะบ้านเขาจะพังเพราะว่าเราก็น้อยเลยนะแต่พอเห็นช่างมันเมาแล้วทุกคนเมาแล้วยิ้มแล้วรู้สึกว่าคนแฮปปี้กับงานที่แบบมันแฮปเพนอ่ะมันก็ค่อนข้างแบบโอเคหายเหนื่อยตรงนั้น วันแรกนะครับที่แบบว่าฝนตกแล้วแบบว่ามันไม่สามารถแสดงสดได้อะไรเงี้ยทุกคนช่วยกันแก้ปัญหา แล้วก็ไม่ได้มีอารมณ์ไม่ได้มีใช่ไม่เดือดชอบตรงนี้แหละแบบว่าตอนที่เครียดก็ยังฮากันอยู่อะไรเงี้ยสนุกดีครับ ตอนข้างเราเปิดเพลงแล้วไฟดับ วางแผ่นปุ๊บ อ้าว ไฟดับ ของผมก็จะแบบน่าจะประทับใจตอนที่เขาแบบตัดสินใจย้ายวงเวทีหลักมาอยู่ในเต็นท์อ่ะมันดูเป็นแบบอีกฟิลนึงแล้วมันมี Impact เฉยคนดูชอบ ในตัวของทีมงานเราอะเราต้องให้เครดิตเลยว่ามันประทับใจสุดคือคนดูนี่แหละ ที่ว่ามันมีปฏิสัมพันธ์กับหน้าเวทีจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ย จริงๆประทับใจทุกโมเมนต์ครับตั้งแต่แบบวันเซตอัพเราก็รู้สึกประทับใจแล้วว่าถ้าภาพนี้มันออกมาจริง มันคือคนประเภทเดียวกันครับที่เขามีความรักดนตรีเหมือนกันแม้แต่ฝนจะตกคนก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะเฮ้ยเราอยากฟังดนตรีมันคือ conversation ในงานมากกว่าที่มันน่าประทับใจครับ โอ้ยตอนในฐานะศิลปินดีครับตอนขึ้นเวทีดีครับ เกิดอะไรขึ้นครับเสียงกีตาร์ดังครึกแล้วก็มีนักร้องประกาศชื่อใครสักคนเนี่ยครับไฟก็ดับเลยครับ แล้วในขณะนั้นคือที่ประทับใจคือว่ามีคนมารอดูแล้วไงฝนมันตกแล้วเขาก็ไม่ยืนรอแล้วว่าไม่เกตจะขึ้นละอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกโอ้ดีมากเลยจะได้เล่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้เล่นก็ไม่เป็นไรก็กลับไปเล่นที่ซุ้มซึ่งก็ยิ่งน่ารักไปอีกอะไรเงี้ยครับมันก็ยิ่งทำให้รู้สึกว่าตอนแรกก็ไปจะมีคนมาดูว่าอะไร แต่แต่ละคนก็เต็มเลยก็แฮปปี้ครับ ประทับใจคนที่มางานเพื่อนของเราหรือว่าคนที่ชอบในเสียงดนตรีทั้งที่มันเกิดปัญหามากฝนตกแต่ทุกคนดูจะพร้อมใจกันเข้าใจเราว่าเรากำลังแก้ปัญหาอยู่มีตรงไหนที่เขาช่วยได้บ้างอย่างแบบว่าช่วงชุลมุนก็คือฝนตกเวทีใหญ่ใช้ไม่ได้นักดนตรีก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราย้ายเข้าไปในเต็นท์ภาพที่ทุกคนได้ยืนดูดนตรีในเต็นท์ที่ฝนตกข้างนอกแล้วแบบโคลนเละอะไรเงี้ยมันกลายเป็นว่าโหเชียงใหม่อะรักกันมากอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเราจำได้โมเมนต์คือการตัดสินใจที่จะย้ายเข้าไปในเล่นกระโจมเป็นของสุดท้ายแล้วมาจากศิลปินเนาะอยู่ดีก็ได้ยินมาในวอลแบบว่าเดี๋ยวไมเกตจะย้ายไปที่เต็นท์เราทุกคนก็ย้ายไปโดยที่ยังไม่มีเครื่องเสียงแบบทุกอย่างเป็นอะคูสติกหมดเลยแต่มันน่ารักตรงที่แบบสุดท้าย Common People กับโยลภาก็แบบเฮ้ยพี่เขาไปแล้วเราไปด้วยดีกว่าก็ประทับใจมากๆเลยเพราะว่าวันต่อมาเขายังมาเล่นให้เราอีกนะบนเวทีใหญ่ ปีหน้าอยากมีส่วนร่วมอยากทำอะไรไหมกับงานปอย ปีหน้าอยากเป็นคนเที่ยวค่ะ ปีหน้าอยากเป็นคนมาเที่ยว เพราะว่าอย่างปีนี้เราเหมือนเป็นครั้งแรกของทั้งเราแล้วก็ผู้จัดงานปอยเนาะมันมีหลายๆอย่างที่ต้องเรียนรู้กันหน้างานเลยจริงๆซึ่งปีนี้ถือว่าเป็นบทเรียนล้ำค่ามากๆที่ได้เรียนคือเหมือนเราได้เรียนรู้ว่าเมื่อไปสุดแล้วเราต้องเตรียมรับมือแบบไหน ดังนั้นปีหน้าจะเตรียมคนให้พร้อม แล้วตัวเรานั้นจะไปชิลค่ะ ถ้าอยากมีส่วนร่วมก็คืออยากมีแผ่นเสียงไปขายในงานนะครับแล้วก็คงมาเที่ยวแน่นอนอยู่แล้วมีให้ช่วยอะไรก็บอกได้เต็มที่นะครับยินดีช่วยน้องๆทีมงานเสมอทุกเรื่องนะครับ
ปีหน้าก็คุยกับซีแหละว่าแบบพวกเราก็ไม่เข็ดทำอีก ก็ยังอยากให้มันมีแหละส่วนผมก็เชียร์วงอินโด The Pantulas นะผมเชียร์ตลอดนะตอนนี้ผมบิวให้พี่เมธมาให้ได้นะ The Pantulas ครับพี่เมธ เสนอพี่มายไปเรื่องแบบว่าจะเอาทีมดีเจญี่ปุ่นมาเปิด พวกแก๊งส้มตำวันอังคารอะไรครับทางนู้นเขาแบบอยากมา ก็ยังอยากทำร้านอาหารแล้วก็เรื่องบาร์เหมือนเดิมค่ะ อยากให้แผ่นเสียงเยอะกว่านี้หลากหลายกว่านี้ครับผม อยากให้มีวันเพิ่มจริง ๆ แค่นั้นเลย อยากให้มันมีนั่นแหละเซกชัน conversation มีเรื่องพูดคุยกลุ่มพูดคุยมีดีเจมีร้านคอมมูนิตี้ดีๆแบบนี้อีกก็จริงๆก็แฮปปี้แล้ว อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่อยู่ที่ว่าน้องจะชวนไปร่วมอะไรหรือเปล่า น่าจะมีเรื่องเวิร์กช็อปอะไรอย่างเงี้ยและอาจจะมีร้านค้าที่เยอะขึ้น แล้วก็มีศิลปินที่มีแผ่นเสียงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ไลน์อัพที่สุดๆ อยากทำทุกอย่าง ว่าเราอยากสนับสนุนวงเชียงใหม่ ให้มีฟอร์แมตแผ่นเสียงมากขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเราก็อยากจะช่วยโปรโมทหรือว่าอาจจะช่วยทำแผ่นเสียงเดี๋ยวก็มันก็เลยเกิดโปรเจกต์เชียงใหม่ซาวด์ด้วยเนาะ นี่นะคะเชียงใหม่ซาวน์ก็เป็นแผ่นเสียงที่จะรวมเพลง 12 เพลงที่พี่มายแล้วก็แบบทีมช่วยกันเลือกเนาะ 12 เพลงจากวงเชียงใหม่ ก็รวบรวมอยู่ในนี้ คือเป็นแบบเพลงที่เหมือนเรารู้สึกว่าอยากจะให้แบบเวลาคนมาเที่ยวเชียงใหม่อ่ะอยากได้ของที่ระลึกกลับไปอ่ะต้องซื้ออันนี้เป็น introduction to แผ่นเสียงเนาะ ปีหน้าเราก็วางแผนว่าจะทำแผ่น Volume 2 Volume 3 ไปเรื่อยๆ แล้วก็จัดงานเดี๋ยวจะมีRecord Store Day ใน April แล้วก็สิ้นปีก็จะมี Poi Festival อีกรอบหนึ่งแน่นอนค่ะ อยากจัด listening party ด้วยเนาะชวนคนมานั่งฟังแผ่นเสียง อาจจะมีอัลบั้มลันช์ของวงในเชียงใหม่อะไรเงี้ยที่เขาแบบว่าทำแผ่นเสียงด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจัดปาร์ตี้ให้เขาก็ติดตามกิจกรรมต่างๆของ Poi Fest ได้ที่เพจของ Poi Fest ค่ะ facebook.com/poifestival ค่ะ แล้วก็ติดตามได้ผ่าน Tempo ด้วยค่ะ ขอบคุณ Media Partner Tempo Wave จริง ของพวกเราทำงานร่วมกัน Tempo จุด Wave โอเคครับ